เออเอาไปสิฮะรักใช่แล้วไปเลย เอาเส้นใส่ เอาเด้อมาพูดพี่น้องตอนนี้นายยอดขึ้นไปแล้วนายยอดเด้งขึ้นไปแล้ว